อีกแล้วไต่ตัวเปียอีกแล้วครับไต่เข้าเหลี่ยมตัวเองนี่หว่าแต่เอ็กอยู่ใกล้ๆอ่ะเอาหน่อยดิบอกแล้วมันกินเสือสีแดงเรียบร้อยดูนะครับรอบนี้ทันครับเรียบร้อยเดี๋ยวหลบทางเดี๋ยวหลบทางให้พี่ใหญ่ก่อนนี่นะไม่ใช่กองที่เจอเนี่ยยังอ๋อเปียนู่นกองที่เจออยู่กองแอปเปิ้ลกับกองนู้นลองฟังเสียงอุ้ยดีกว่าปลาน้ำตื้นน่าจะง่ายกว่านิ่มเลยรอฟังเสียงแต่ยังทึบเลยขอดูหน้าคนตกเลยครับโอ้แม่งวิ่งโคตรน่ากลัวนะปลาน้ำตื้นหน้าคนตกก็รู้เรื่องจะอุ้ยไม่อุ้ยจะอุ้ยไม่อุ้ยจะอุ้ยไม่อุ้ยเฮ้ยเกินไปโอ้อะไรวะเนี่ยออกแล้วทีเด็ดมิวแล้วทำไมผมไม่โดนนะครับเฮ้ยเกินไปตัวครับรู้จักไต่ตาปะครับไต่ตาเข้าเหลี่ยมอะไรเนี่ยสับปะรดเล็กตุกนื่อเลยว่ะโอ้ยขาวแง่เลยใจเย็นนะทำไมผมถึงแบบนี้วะเนี่ยโอ้ถ้าผมไม่ถ่ายไงผมก็โดนเรียบร้อยไต่อุ้ยอีกแล้วตัวแล้วเนี่ยไต่อุ้ยอีกแล้วไต่รอบ3 ตัวแล้วครับโอ้ยมีโคตรยาวอ่ะตัวมันเอ็กนี่เลยตัวดีน่ะบอกแล้วมันเป็นเม็ดๆใช่เลยเป็ดนี่ทุบเอ็กยาทำให้ผิดหวังนี่ก็หวานไม่เกินแล้วอย่ากดดันครับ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 พยายามไม่ถูกอะไรเนี่ยก็ไม่อยากเสียงมันล้อก็มันดูมันเองดูตัวดิโอ้โหมาโอ้โหแหมแล้วคิดดูไอ้งงไปขาก็ให้มันรู้ไปมาแล้วจ้าจับหางไอ้งงไปขาให้มันรู้ไปเดี๋ยวรู้จับหางเลยฮะนะจับหางเลยฮะนะจาก3 ไม้ติดอ่ะนี่ของจริงนี่เรื่องนี้นะแกมไอ้นี่หูแพไก่เนี่ยทางหินแล้วนะเก่งข้อรอเลยไต่บอกเก่งข้อรอเลยแนวนอนไม่กินด้วยนะกินแนวตั้งนอนไม่เยอะไต่บอกเก่งข้อรอเลยไต่บอกเก่งข้อรอเลยเฮ้ยตัวไม่โตไต่บอกเก่งข้อรอเลยไต่บอกเก่งข้อรอเลยมาแล้วนี่ครับเรียบร้อยครับเฮ้ยนะรูดได้ให้รูดไปก่อนรูดได้รูดไปเลยไม่เป็นไรถึงแล้วนี่ถึงไอ้งงน้ำมอสเลยฮะเต็มราวแหละเฮ้ยจุดขยี้ก่อนตักปะยกเลยเร็วเชื้อเดิมเลยไม่ได้บอกแล้วว่าเชื้อไม่เชื่อจริงป่ะตานี้แม่งเจ๋วว่ะนิวสุดว่ะแล้วไม่อยากไปตาคอกแล้วแฝนหัวเรือเลยจะมาตรงนี้ไล่ไปนู่นโอ้โหชิบหายดูปากดินี่เปิดไม่หลืดเลยเนี่ยนิ่มๆเลยก็ได้บอกแล้วปลาผงยักษ์แล้วแบกเป็นปากเองดูน้อยเลยแดงกึ๊บเบาๆเลยโดนฮะนะบอกแล้วเฮ้ยของใครลอยอยู่เนี่ยพี่ดิไม่มองด้วยไม่อยากมองแล้วนี่ขนาดหลุดไป3ยังไม่หนีนะ
ฝูงมันต้องใหญ่ขนาดไหนวะ ใช่แล้วนี่ไม่ใช่กองที่ว่ากินเต็มราวนะ เดี๋ยวหลบตัวเอ็กก่อนดีกว่า เนี่ยถ้าลอยแล้วก็นิ้วผิงหน่อยโอ้โอ้ เรียบร้อย แต่ว่ามันหลุดง่ายอ่ะ ง่ายจัด ย้ายมาทางนี้ตัวเอ็กตักดิ ถึงแล้วขึ้นแล้ว โอ้ดิ ง่ายจัด มันต้องทำใจว่ะ มีคนอุ้ย1 คนครับ ว้าว จักรจี้ เอาละดูวิ่งดินะวิ่งโคตรโหดอ่ะถึงช็อตแล้วถึงช็อตแล้วอุ้ย โอ้ย ไอ้เนี่ยมันไม่หลุดได้ไงอ่ะอุ้ยอันเนี้ยหลุดยากเข้ากรามอ่ะกดน้ำคอเลยไงนี่ใส่ไว้ไงมั้งครับ ของแท้ หวานเลยได้หวานเลยไม่มีหินนิ่มๆใจเย็นๆเลยเอาไงเอาตัวโอ้เนี่ยตัวโตแน่วิ่งหิวเนี่ย วิ่งเหมือนผมเลย ฝูงเดียวกันเลย ทำมุดจะจุ่มเลยนะมันกินแบบตึ๊ด2 ทีอ่ะใจเย็นเลยหวานๆเลยเอาตัวมีเยอะอยู่นะผมวิ่งอยู่ห่างหิน50 เมตรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อจะมาแน่ 2 คัน 3 คันมาจะส่งโยให้ฟังดูจังเลยครับบอกแล้วให้มาเรือฟรี เออ เรือฟรีไม่กดดันไง ไม่ไต่ไม่กดดันฟรีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนักตกมันไม่เครียดหรอกไต่กดดัน แบบกัดหน้าดิน นี่ตะตอมทำงานกดเอ็กขึ้นก่อนอีกอะ โอ้ยมาครับ แป๊บนึงไอ้ที่ตักอยู่ไหนวะ ข้างหลัง อ๋อ เป็นเด็กตักปลาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย โอ้ยตัวเป็นเกี่ยว อุ้ยชิบหายแล้ว ล่างหรือบนวะ ล่าง โอเค โอ้ยนะ ตกอะไรเยอะแยะเหม็นข้าว มาดูใต้เดียวแต่เอ็กอะแต่แม่งหลุดตะกัวมาแล้วอะหลุดตลอดหมดแล้ว เอ้ย เอาว่า หลอนไม่หมดแล้วอะ อุ้ยโอ้โห เป็นไงครับนี่ยังไม่ไปถึง2 กองสุดท้ายนะครับเนี่ยไม่หลุดเลยเนี่ย ถ้าติดแน่นอ่ะ ถ้าติดงั้นน่ะไม่หลุดอ่ะ โคตรแข็งอะแต่เราไม่เห็นมันไง หลบทางก่อนดีกว่า ปลาใหญ่เขาจะเล่น แดกแบบเคาะไม่มีแรงอะ เพราะแบบมันไม่หมุนอะ แดกแบบเคาะไม่มีแรงไงฮะ เหมือนมัน โอ้ยโอ้ย นั่นน่ะไป โอ้ย แบตก็จะหมด ปลาก็กินไม่หยุด ไป เดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน แบตหมดละ เดี๋ยวเขาตั้งนานให้กินเอ็กลงปึ๊ก เน้นถ่ายวิดีโอ เน้นถ่ายวิดีโอ ไม่เน้นโชว์เลยครับจ้าโอ้ยเรียกนะครับอุ้ย3 คันแล้วนะ ทั้งลำอะครับใครพลาดนะตัววิ่งบ้าจัดขอด้วยตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยผมมาแล้วเฮ้ยรีบขึ้นก่อนลูกกลัวจะเปลี่ยนกล้องกลัวจะเปลี่ยนแบรนด์เดี๋ยวผมขึ้นแล้วนั่งตับผู้เชี่ยวจะลงน้ำเฉยจะลงน้ำเฉยแบตหมดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเนี่ยเปลี่ยนแบตก่อนครับโอ้ยมันตัดเสียงขึ้นเลยติดตัวเปลี่ยนเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน
หน้ามันจะไม่ใช่อ่ะ เด็กไทยเปียก เอ้ยแต่พี่เอ็กใหญ่จริงน่ะเยอะนานเกินไปละ ตรงนี้ ไอ้พี่ตั๊กน่ะที่ตากอยู่ข้างหลังอะ ไม่ต้องกลัวแต่เอง ขึ้นแล้วหนึ่งครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่ง คือเติมเบรกเติมเบรกนิดเดียวคือหลุดอ่ะเนี่ยเห็นป่ะดูดิแค่เอามือสะกิดนิดเดียวหลุดเลยอ่ะ โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมว่าไอ้โถมว่ะนี่ยังไม่นานเท่า5 โลครึ่งวันนั้นเลยโลครึ่งวันนั้นเลย ไม่ดิร้อยเท่าไหร่มาอีกแล้วดูแลตัวเองนะมึงนะโอ้โหตก2 ตัวแล้วแต่เอ็กยัง คือดึงขึ้นมาก็คันก็งอตามเลยอะ เข้าไปแต่ใช้ไม่โตหรอกเนี่ย มันไอ้นี่ละ สะบัดแบบนี่ไอ้โถมถ้าไอ้โถมนะแล้วน้ำตื้นไอ้โถมแรงจะตาย แรงเกิน ปลาน้ำตื้นแรง2 เท่าของน้ำลึก เดี๋ยวมึงอย่ากระบาดนิดกิน เนี่ยน่าจะไอ้โถมนะ ยอมแล้วเอ้าโอ้โหย เกี่ยวของใครว่าของวิววะ มาแล้วรู้แล้วเสียงนึง เขาปุ๊บหยุดปุ๊บกำลังจะปล่อยอีกทีหนึ่งแม่งวิ่งเลยอุ้ยพันตาเอ็กแน่เลยว่ะอุ้ยตาเอ็กเสียงรอบผมดังไหมสายตัวพี่ตัวทีพี่โอ้ยพี่ไม่เอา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 พี่ตัวยังอ่ะ เขา ลาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย ขึ้นมาท่อนนี้หากากเลยล่ะ อุ้ยปลาอะไรสุกน้ำเนี่ย เออโอ้โห อุ้ยปลาอะไรสุกน้ำอ่ะ ตีขนแน่นอนเลย อุ้ยใหญ่ ใหญ่น่าจะเป็นขน นะกลับมาผมทำไมเนี่ย อุ้ยชิบหายละนี่ อ้อมนอก ไม่ใช่ละเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใจเย็นอ้อมไหน ไม่ใช่มานี่อีกทีนึง 2 ที อ่ะ เอาไปกันเล เอ้ ย ยมาแล้วผมอะ แต่ใจเสียอย่าปะอุ้ยนี่ขึ้นแล้ว โอ้โห ขึ้นแล้วใหญ่ของพี่เอกอะเห็นเลย นิ้วดูก่อนติ๊กแน่นว่าถึงอ่ะ โอ้ไม่ได้อะบาง เอาปิงตักเพิ่มตัวมา บางก็ตักไปดีครับ ไอ้โถมว่ะว่า โฉมไม่ใช่เปีย เปียทำไม เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้ขบ ตะคองเหลือง แขกรรม อุ้ยตะคอง ถ้าปิงตักไม่เข้าเอาขอนะ นี่ได้เดี๋ยว แขกรรมเอาฟี่ งัดนิดนึง โอ้โหย่าปลาหายากบอกเลย เดี๋ยวนี้หายากโทฟี่ ดู โทฟี่ โอ้โห นี่ครับนี่ นี่ดูหลังเนี่ยเอ้ย พี่เอกถ่ายรูปใหญ่ อุ้ยโทฟี่นิ้วตักนิ้ว แป๊บนึงโอ้โห ร้องเลย อุ้ยเหยื่อไปแล้ว ไปแล้วไม่เป็นไร อุ้ยเปียกโอ้โทษ ไหน
ดี๋ยว ไม่ต้องเจอแล้วตอนเนี้ยคือไม่ต้องเจอแล้ว ปล่อยแช่ไว้มันเบียร์สดเลย ตัวนี้ถือใจเองนิ้วก็เห็นนะกลับมาตัวเองกลับมายังมันดึงมือตึ๊กมันใช้ โอ้โอ้โอ้ เล็กโดนแล้วล่ะ โดนโอ้ไม่ใช่โดนสาย เฮ้ยเกี่ยวพัน ไม่เป็นไร กล้องที่สองไม่เจอดูดิดูเลยห่างเห็นก้อนแรก200 เมตรแล้วอ่ะโอ้โหถ่ายถูจะมาเป็นคนบอกเลยตัวเล็ก พันเละ ฟังเลย ฟังนะฟัง นี่นะนี่นะ รู้เลยมันจะกินตอนไหนอ่ะ ดีมากไม่ต้องเสียงเยอะพอ ขอ ปล่อยวิทย์ โอ้แล้วไปเนี่ยนะ บันเทิง ผมก็เคยเจอครั้งแรกนะเขาไปโผล่แถวเนี่ย เป็ดโจกไม่ต้องซื้อมาก็ได้ อุ้ยบางวันเขาผิงนะครับ เนี่ย ผิงก็สั้นมีกล้ามหักสนิท เออ แบบลูกปากคนอ่ะเดี๋ยวลงนะ ปัด โอ้โห เกินไป คือยอมรู้ว่าห้ามพันไปพันเด็ดขาดอ่ะ กัดทุกไม้อ่ะ โอ้ไอ้บอกว่าไม่ไหวบอกว่าไม่ไหวโอ้ไปแล้วเออ ได้ดูอันนี้มันไม่ดีวะสู้เด็ดแล้วล่ะเฮ้ยอันเนี้ยเด็ดเบอร์10อันเนี้ยแต่นี่เด็ดเหล็กเหมือนกันนะโอ้โหเดี๋ยวโยนไปเลยตักกันเลยโอ้ย เป็นไงของแท้ ไอ้ กับปลาตาย โตว่ะทุกเนี่ย โอ้โหฮันนาโอ้โห โอ้ยได้เนอะ โอ้โห เอาเอามาอีกแล้ว ไปหายาก นานๆเมียให้ออกทีเว้ยโอ้ยแต่ใหญ่อีกแล้วติดแน่น ไม่ต้องวิ่งด้วยว่ะงงว่ะเกิดมาไม่เคยเจอว่ะโอ้ เจ้าก่อน จริงว่ะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วใช่เอาเรื่องว่ะ3 คันอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเลื่อยเปี้ยนะเต็มโซนอ่ะใจจริงตรงเนี้ยไม่ต้องขอดีแล้วคอเก็บข้อเราได้เลยดีแล้วคอ โดนครับ เฮ้ยปลาหินฝนว่ะ ขนเฉย ว่าแล้วมันแรง
ขนเฉย โอ้จับเลยเนี่ยเดี๋ยวดูสภาพกองพอดีเข้าท้ายนะเรียบเลย 3, 2, 1. มาเลยหามาเลยหาผมไม่เล็กนะฮะผมไม่เล็กนะฮะ ตามกันอีกแล้ว รู้เลยเชื่อมันอ่ะเอ็กโดนอีกแล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ยมันตามกันมาเนี่ยมายอมจริงวะทำไมที่มันยอมง่ายจังวะ เป็นนะดิเป็นนะดิ ตกมือลง ชิบหาย อยู่นี่ อืม รถออกมาไม่ได้รถขึ้นละ เฮ้ย ขึ้นคู่เลยเว้ยไดก็มาแล้วลอยมาแล้วน่ะ โอ้โห แน่น ชอแบบนี้ เรียบร้อยดีครับ แต่จริงเลย